ำอะไรอยู่เนี่ย อ๋อ นี่เลย Pure and Go แชมพูจากแบรนด์ชาเพชรด้วยสารสกัดสุดอ่อนโยน ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย ที่สำคัญกลิ่นหอมติดทนยาวนาน แถมยังกำจัดเห็บหมัดได้ดีอีกด้วย ปริมาณ 500 ml คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน จิ้มเลย